สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ Rainbow Role Model นะคะรายการที่เราจะพา Role Model ของเราเนี่ยมาบอกเล่าให้คุณฟังว่าไม่ว่าคุณจะเป็นคนที่มีความหลากหลายแค่ไหนคุณจะเพศอะไรคุณจะเป็นผู้มีความพิการหรือคุณจะเป็นใครก็ตามเนี่ยแต่ในพื้นที่ของการทำงานเนี่ยเปิดสำหรับคุณเสมอค่ะวันนี้ Role Model ของเรานะคะเป็นคนที่เราอยากคุยด้วยมากๆอีกเช่นเดียวกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีพี่โอยศกรฮิรันนะคะเป็นประธานกรรมการบริษัท Star Hunter Entertainment นะคะหลายคนเรียกพี่โอ Star Hunter เป็นพี่โอ Star Hunter ใช่เป็นฉายาในวงการบันเทิงก็คือโอ Star Hunter โอ Star Hunter แบบนี้แต่จริงๆแล้วเราเป็น CEO ใช่ถูกต้องครับโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันจริงๆแล้ว Star Hunter เนี่ยเขาไม่ได้แค่ผลิตแบบซีรีส์นะจริงๆที่เราอยากคุยเพราะว่าพี่โอมีแบบอาณาจักรจักรวาลและมีรถแมพของการทำสื่อบันเทิงเยอะมากเนาะแต่คุยกับทีมงานบอกว่าเฮ้ยต้องคุยกับพี่โอเพราะว่าเห็นวิธีการทำงานแล้วก็รูปแบบการจัดการงานหลายอย่างเนี่ยโอ้นี่ต้องเป็นโรลโมเดลของคนที่อยากทำงานสื่อบันเทิงแน่เลยนะคะคำถามแรกเลยดีกว่าทีมงานบอกว่าเนี่ยตอนที่ไปรีเสิร์ชตัวข้อมูลของพี่โอมาคือพี่โอเนี่ยออกสื่อบ่อยนะแต่ว่าไม่ค่อยเห็นพี่โอพูดเรื่องส่วนตัวหรือเรื่องของตัวเองเลยใช่หลักๆโอซานเตอร์จะพรีเซนต์เรื่องของงานเป็นหลักเรื่องส่วนตัวก็มีประวัติดีประวัติยาวนานเยอะครับแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยด้วยความที่ Star Hunter Entertainment ตอนนี้เป็นบริษัทบันเทิงครบวงจรเราทำทั้งซีรีส์ทั้งละครทั้งหนังใหญ่ทั้งทำโปรดักชันทั้ง MV ปั้นไอดอลแล้วก็ดูแลนักแสดงในสังกัดเราก็เลยไม่ค่อยได้โฟกัสในส่วนของเรื่องของส่วนตัวให้กับใครได้รับทราบมากนะเพราะจริงๆแล้วเนี่ยเรื่องของอดีตกว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ไม่ง่ายวันนี้จะขออนุญาตให้พี่โอเล่าหน่อยว่าก่อนที่จะมาเป็นโอ Star Hunter ในตอนนี้เนี่ยคะพี่โอทำอะไรมาก่อนบ้างแบบหน้าที่การงานตั้งแต่แรกเลยพี่เริ่มต้นจากการทำงานอะไรเมื่อก่อนโอ Star Hunter เป็นเด็กเชียงใหม่คนหนึ่งซึ่งจบสาขาวิทยุโทรทัศน์แล้วก็การ PR แล้วก็เมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นคนชอบฟังวิทยุเนาะเมื่อก่อนถ้าเป็นดีเจจัดรายการคือจะเท่เราก็เลยรู้สึกว่าเราเองอยากเป็นดีเจจัดรายการแล้วเราก็ได้ไปเรียนสาขาวิทยุโทรทัศน์จากนั้นเสร็จเราก็ได้เป็นดีเจสมใจดีเจที่เชียงใหม่ก็จัดอยู่หลายสถานีครับอู้กับเมืองป่ะคะอู้ได้เลย100%เพราะเป็นคนเหนือเป็นคนเชียงใหม่แต่100%เนาะจากนั้นเสร็จปุ๊บก็ได้มีโอกาสเก็บเงินเก็บทองทำธุรกิจของตัวเองที่ซื้อสถานีวิทยุชุมชนชื่อ XFM เราเป็นเจ้าของที่นั่นแล้วก็เราก็เริ่มขยายธุรกิจทำในเรื่องของแมกกาซีนชื่อ Example ขยายธุรกิจทำ Organize คนที่อยู่กรุงเทพอยากไป PR โซนภาคเหนือโซนเชียงใหม่ลำพูนลำปางต้องไปหาเราเพราะเราก็ถือว่าเป็นมีเดียที่ค่อนข้างใหญ่ติดท็อป 3 ที่เชียงใหม่ดังนั้นเวลาดาราจะถ่ายแมกกาซีนขึ้นปกนิตยสารสัมภาษณ์รายการเคเบิลทีวีสัมภาษณ์วิทยุก็จะไปหาพี่โอตอนนั้นนะพี่โอแบบบอกว่าเก็บเงินแล้วซื้อสถานีมันสามารถอย่างนั้นเลยเหรอคะพี่เมื่อก่อนต้องบอกตรงๆว่าเมื่อก่อนผมเป็นคนรับงานทุกอย่างตั้งแต่เริ่มต้นเลยก็จะมีทั้งเป็นสตาฟมาก่อนเป็นดีเจจัดรายการขายลอตเตอรี่ก็ขายนะตอนนั้นขายหวยเป็นคนขยันไงแล้วที่บ้านทำธุรกิจอาหารก็กลางคืนก็ไปช่วยทำอาหารแล้วก็ถ้ามีเวลาว่างก็จะหาทางที่ทำธุรกิจใหม่ๆสำหรับเก็บเงินและเป็นคนเก็บเงินเก่งสมัยเด็กๆเป็นคนเก็บเงินเก่งแม่ก็จะให้เงินมาด้วยไปโรงเรียนสมมติว่าแม่ให้วันละ150ก็จะกิน50เก็บ100แล้วก็เวลาทำธุรกิจหรือทำงานอะไรที่ต่อยอดเงินได้ก็จะเก็บเงินไว้แล้วก็เอาเงินเหล่านี้มาลงทุนเพราะตัวเองอยากจะเป็นเจ้าของสถานีวิทยุเพราะคนที่เป็นเจ้าของสถานีวิทยุเจ้าของสื่อมันเท่แล้วก็เก็บเงินตั้งแต่ตอนนั้นแหละแล้วเราก็มีเงินก้อนหนึ่งที่จะใช้ลงทุนในการซื้อเสาวิทยุชุมชนซื้อสถานีซื้อเครื่องคอนโทรลแล้วก็จัดเองแล้วก็ให้รุ่นน้องรุ่นเพื่อนที่เรียนวิทยุโทรทัศน์มาจัดด้วยกันตั้งแต่ตอนนั้นเลยคือเราแบบตั้งมั่นว่าเราอยากจะทำธุรกิจก็คือเราจะเป็นเจ้าของธุรกิจใช่ครับแล้ววิทยุแล้วมันไปต่อถึง Organize หรือต่อถึงแมกกาซีนยังไงครับพอวิทยุตอนนั้นรุ่งเรืองมากวิทยุเหมือนทีวีตอนนี้ทุกคนจะสเปนเงินกับการ PR ทางวิทยุก็จะมีเม็ดเงินมหาศาลพอสมควรแล้วก็จากนั้นเสร็จยุคที่รุ่งเรืองขึ้นมาอีกก็คือพวกยุคนิตยสารวิทยุนิตยสารรุ่งเรืองมากสิ่งพิมพ์รุ่งเรืองมากแล้วก็อีเวนต์ก็รุ่งเรืองมากตอนนั้นเราเห็นช่องทางในการทำเงินเขาเรียกว่าเป็น chance หรือว่าเป็นโอกาสที่ดีเราก็หยิบเลยและอย่างหนึ่งเมืองเชียงใหม่มันไม่ได้เป็นเมืองใหญ่คนที่เริ่มต้นก่อนคือ
The Winner ตอนนั้นพี่โออายุเท่าไหร่ตอนช่วงที่ 20 ต้น 20 ต้นๆเองตั้งแต่เรียน 25 นี่เป็นเจ้าของธุรกิจแล้วนะ วิทยุเนี่ยเหรอคะ ใช่ สถานี ใช่ แล้วก็ช่วงที่แบบตอนนั้นที่บอกว่าเป็นเจ้าใหญ่ของการ ครับ แบบ organize และ ครับ อะไรในพื้นที่ภาคเหนือนี่ตอนนั้น อืม พี่โอสักแบบอายุเท่าไหร่ โอ้ คะ 30 ต้น 30 ต้นจำไม่ได้น่าจะไม่เกิน 33 34 ประมาณนี้แหละ ตอนนั้นก็คือสุดท้ายตอนนั้นเราก็ได้เป็นเจ้าของสถานีวิทยุสมใจแล้ว ใช่ครับ นอกเหนือจากนั้นยังมีบริษัท organize ใช่ ที่มีชื่อเสียง ใช่ แล้วก็ ชื่อไอดูมีเดีย แกาซีน บริษัทไอดูมีเดีย Idu Media ทุกคนรู้จักใช่ครับ แล้วมันสเกลจากภาคเหนือมายังไงพี่หลังจากนั้น คือเอาง่ายๆ มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีกีฬาสีเหลืองแดงเนาะ ค่ะค่ะ กีฬาสีช่วงนั้นแหละ เพราะว่าหลายๆ คนเจอเผชิญปัญหาหนัก บริษัทเราก็เช่นกัน 2-3 ปีตอนนั้นอะที่ทุกธุรกิจน่าจะค่อนข้างซบเซา เราก็เลยโฟกัสใหม่ว่าทำอยู่แค่นี้ไม่น่าจะได้แหละ ต้องไปหาหนทางใหม่ๆ เพราะว่าพอธุรกิจส่วนกลางไม่ส่งเงินเรื่อง PR ใดๆมาในภูมิภาค ก็จะต้องหาแหล่งหาเงินใหม่ ค่ะ ซึ่งตอนนั้นก็ยังดูแลลูกน้องในบริษัท ก็จะต้องจ่ายเงินเดือนเป็นปกติ แล้วก็เลยต้องตัดสินใจว่าปิดดีกว่า ปิดเพื่อจะไปเริ่มต้นใหม่ แล้วก็พอดีได้เจอกับคุณแม่บุญธรรม แกพูดว่าเธอเป็นคนเก่ง เธอเป็นคนดี เธอเป็นคนมีคอนเน็กชันเยอะทำไมไม่ไปหาโอกาสที่กรุงเทพล่ะทั้งที่อยู่ที่นี่แล้วแบบโอเคก็รู้นะว่าคนรู้จักเยอะ รู้นะว่าแบบหาเงินได้ ค่ะ แต่ที่กรุงเทพมันเงินก้อนใหญ่กว่าเขาเปรียบเหมือนกับว่าพี่โอเป็นชาวประมงอ่ะเธอหาปลาในแม่น้ำที่เป็นแม่น้ำปิงวังยมน่านเธอก็ได้ปลาตัวเล็กตัวน้อยแค่เนี้ยแต่เธอไปหาปลาในทะเลสิทะเลคือกรุงเทพอ่ะนะปลาวาฬปลาหมึกปลาหลากหลายชนิดเป็นแสนล้านมากมายอ่ะที่คุณสามารถจะหยิบจับดังนั้นเนี่ยถ้าเธออยากได้โอกาสดีให้ชีวิต เธอไปเป็นชาวประมงที่อยู่ทะเล เธอจะมีสิทธิ์ร่ำรวย และด้วยคอนเน็กชันที่เธอเก่งเธอมีความสามารถ เธอน่าจะไปได้ไกลกว่าคนอื่น ก็เป็นอย่างนั้นจริงๆ เดี๋ยวก็เลยตัดสินใจปิดบริษัทที่เชียงใหม่ ก็ตอนนี้ยังมีวิทยุอยู่ XFM นะครับ แต่ปิด Organize กับปิดแมกกาซีน แล้วย้ายตัวเองมาเริ่มต้นสตาร์ทหนึ่งใหม่เมื่อ 10 ปีที่แล้วที่กรุงเทพมหานคร 10 ปีที่แล้วนี่เองเหรอ ใช่ คะพี่ เพิ่ง 10 ปี พี่เป็นคนโชคดีพี่ได้เจอพาร์ทเนอร์คนหนึ่งซึ่งเขาเองถือลิขสิทธิ์เรื่องหนึ่งชื่อ Love Sick ใช่พี่ตอนนั้นไม่เคยมีซีรีส์วาย ใช่ ในไทยอันนั้นคือเรื่องแรกใช่ไหม ใช่เรื่องแรกในประเทศไทย เขาถือลิขสิทธิ์ Love Sick และเขาบอกว่ามีภาคต่อไปภาคที่2เขาไม่มีเงินทุน และเขาเองก็ไม่มีศักยภาพในเรื่องของการหาสปอนเซอร์ ซึ่งเรามีศักยภาพตรงนั้น เราก็เลยโอเคตัดสินใจทำร่วมกัน นั่นคือจุดเริ่มต้นที่ทำให้พี่หยิบจับซีรีส์วายเรื่องแรกในประเทศไทยก็คือ Love Sick ที่ออนแอร์ทางช่อง 9 ค่ะ ตอนนั้นพี่โอเป็นผู้จัด ใช่เป็นผู้จัด แล้วก็เริ่มเห็นช่องทาง เห็นโอกาส แล้วก็เห็นเม็ดเงิน แล้วก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยการทำวายซึ่งไม่มีใครรู้จักตอนนั้นทุกคนคิดว่าวายคือซีรีส์เกย์เป็นหนังเกย์ถูกแอนตี้เมื่อ10 ปีที่แล้ว มันเป็นไงบ้างพี่ตอนนั้นแบบแวะเล่าให้ฟังหน่อยสิ ฮะ ว่าตอนที่เราทำเลิฟซิกอะ ฮะ มันมีทัศนคติทางลบหรือมีอะไร เยอะมาก เข้ามาบ้างค่ะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในสมัยก่อน ค่ะ ยังไม่ยอมรับครอบครัวหลาย ๆ ครอบครัวรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่แหกกฎวัฒนธรรม ความเป็นชายหญิง ไม่ได้เปิดกว้างเรื่องของ LGBTQ ไม่ได้รู้สึกว่ามันคือซีรีส์ที่มันสร้าง feel good หรือว่าพลังบวกด้านความรัก กับมองแค่ภาพว่ามันคือชายมันเป็นหนังเกย์มันเป็นหนังผิดวัฒนธรรม ซึ่งทั้งสปอนเซอร์อาจจะช่วยยากหน่อย เพราะตอนนั้นเขายังรู้สึกว่ายังไม่ซัพพอร์ตรวมถึงทั้งการจะหาเงินทุนก็ไม่ใช่เรื่องง่าย แต่ด้วยศักยภาพของตัวเราเราก็สามารถหาได้จนไปนที่โด่งดัง แล้วก็เป็นที่รู้จักทั่วโลกทั่วเอเชียเลย ดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกที่ออนแอร์ทางทีวีด้วย ใช่ ดังนั้นมันจะมีทั้งสิ่งที่โดนวิพากษ์วิจารณ์หนัก และสิ่งที่ชื่นชมหนักพี่โอถึงบอกว่าพี่โอถือว่าเป็นคนแรกที่ทำซีรีส์วายในประเทศไทย เริ่มต้นจาก Love Sick จริงๆ เป็นเรื่องใหม่มาก แล้วก็พี่โอคงต้องออกแรงเยอะมากในการหาสปอนเซอร์ ใช่ เนาะเพราะว่านึกภาพไม่ออกเลยว่าจะเดินเข้าไปแล้วพูดยังไง ตอนนั้นลำบากมาก แต่สู้สปอนเซอร์ที่เข้าใจเราสปอนเซอร์ที่สนับสนุนเราพอสุดท้ายเชื่อหรือไม่ว่า พอซีรีส์จบกระแสมันดังมากสปอนเซอร์เหล่านั้นได้สิ่งตอบแทนมหาศาลนะ จากการที่เขาเชื่อใจเรา ใช่ ในการที่ลง ที่ไปกับเรา เพราะว่าแฟนคลับทั้งหลายต่างซัพพอร์ตสปอนเซอร์เหล่านั้นจนสปอนเซอร์เหล่านั้นต้องขอบคุณแล้วว่าโอ้คุณโอไม่น่าเชื่อเลยนี่คือสิ่งมหัศจรรย์ที่เคยพบครั้งแรกว่า
ซีรีส์ Y จะสามารถสร้างกระแสและสร้างยอดขายและ engagement ได้ดีขนาดนี้พี่อาจจะโชคดีตรงที่พี่เป็นคนมองเห็นโอกาสเร็วและทำไวดังนั้นสิ่งหนึ่งที่พี่เห็นแล้วพี่จะทำทันทีวันนั้นน่ะพี่เห็นว่า Y มันเติบโตพี่ก็เริ่มทำในส่วนของการเป็นผู้จัด Y อย่างเต็มตัวพี่เริ่มต้นจากเลิฟซิกขยับเป็นเดือนเกี้ยวเดือนขยับเป็นอีกหลายๆเรื่องขยับเป็นมังกรกินใหญ่จนถึงปัจจุบันนี้ Gen Y The Series จริงๆแล้วพาซีรีส์ Y ของเราไปออนเกือบทุกช่องแล้วนะเกือบทุกช่องจริงๆตอนนั้นพี่โอ๋แบบตั้งบริษัทเพื่อผลิตซีรีส์วายเลยใช่ตอนนั้นเป็นแค่โปรดักชันในการผลิต เป็นโปรดักชันแล้วก็ซื้อลิขสิทธิ์มาทำได้ปีละเรื่องปีละ2เรื่องตามที่เรามีกำลังตามที่เราหาทุนได้จนเมื่อประมาณ5 ปีที่ผ่านมารู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้อง manage ให้เป็นกิจลักษณะเป็นทั้งโปรดักชันนักแสดงก็ต้องดูแลคิวงานก็ต้องดูขายของก็ต้องขายทุกอย่าง พัฒนาเด็กก็ต้องพัฒนาสถาบันก็ต้องสร้างอะไรเงี้ยก็เลยเปิดเลยเป็น Star Hunter Entertainment เขาเรียกว่าเป็น Entertainment ครบวงจรที่เป็นทั้งผู้ผลิตผู้จัดจำหน่ายรวมถึงทั้งเป็นการดูแลไอดอลไม่ใช่แค่ผลิตซีรีส์ Y เราผลิตซีรีส์ปกติเป็นวัยรุ่นชายหญิงเราผลิตในส่วนของภาพยนตร์เราเองผลิตช็อตฟิล์มออนไลน์ต่างๆเราทำหมดตั้งแต่เริ่มต้นทำงานมามีช่วงไหนที่แบบพี่โอคิดว่าช่วงนี้มันยากจังหรือว่ามันแบบมันโหดมันจะถอดใจมันจะหมดกำลังใจไหมเพราะว่าดูพี่เป็นคนแบบไปข้างหน้าได้ตลอดมีแรงเราเจอวิกฤตหนักๆครั้งแรกก็คือตอนกีฬาสีเหลืองแดงเราเจอวิกฤตครั้งที่2หนักๆทั่วโลกโควิดช่วงเวลากินยาประมาณ2 ปีกว่าตอนนั้นหนักมากแต่พนักงานเราไม่ไล่ออกนะแล้วเราก็ไม่เคยลดเงินเดือนพนักงานด้วยเพราะเรารู้ว่าเขาเหนื่อยเราก็ดูแลพนักงานทุกคนเต็มที่จ่ายเงินเดือนพนักงานเต็มเขาให้ใจเราอะเราให้ใจเขาในขณะเดียวกันคือเราแค่รู้สึกว่าตอนนั้นก็ยังคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะมันเจอวิกฤตขนาดนี้ไม่มีหนทางยังมองไม่เห็นว่ามันจะจบเมื่อไหร่ปิดดีไหมปิดดีไหมปิดไปเลยดีไหมแต่ด้วยความเป็นสายมูเตรูนะเราก้าวข้ามผ่านด้วยสิ่งนี้เราก็ไปเช็คดวงเขาบอกว่าคุณโอดวงคุณโอเป็นดวงดาวแดงทำงานอะไรก็ตามในวงการบันเทิงจะชนะและประสบความสำเร็จดังนั้นเนี่ยอย่ายอมแพ้เราก็ดูแลลูกน้องไปเรื่อยๆณวันหนึ่งเรามองว่าโควิดจบแล้วเราถึงเวลาในการจะประกาศตัวอย่างเป็นทางการในการเป็นคอนเทนต์พรอไวเดอร์ผู้นำที่จะนำส่งคอนเทนต์ต่างๆไปยังต่างประเทศอันนี้ก็คือ5 ปีตัว Star Hunter ที่ตั้งขึ้นมาเพื่อทำเป็น business ครบวงจรนี่คือแค่5 ปี5 ปีใช่แล้วก็เราก็เลยเปิดตัว 2023 พอหลังโควิดปุ๊บเราเปิดไลน์อัพ 2023 เลยแล้วก็เปิดตัวซีรีส์ 5 เรื่องภาพยนตร์ 2 เรื่องเปิดบอยแบนด์เกิร์ลกรุ๊ปเราเปิดสถาบัน Hunter Village ที่คอยพัฒนาแล้วก็สอนในเรื่องของการร้องการเต้นการแสดงบุคลิกภาพให้กับน้องๆในบ้าน Star Hunter และเป็นโรงเรียนให้เช่าพื้นที่ในการเรียนด้วยที่ MBK ชั้น 3 โซนดีรวมถึงทั้งเราเองก็ทำเป็นสถาบันที่จะคอยซัพพอร์ตในเรื่องของคลาสต่างๆที่น้องๆที่อยู่ข้างนอกอยากจะมาเรียนกับสถาบันเราได้ด้วยดังนั้นอ่ะมันก็เลยเป็นอะไรที่ครบวงจรมากๆสิ่งที่แต่สังเกตเวลาที่เห็น Star Hunter เราก็เพิ่งมาเห็น Star Hunter ตอนหลังโควิดมานี่แหละเพราะว่าก่อนอันนี้ก็ไม่ดูซีรีส์วายเห็นตอนที่พี่เริ่มทำยูริแล้วเราก็มาดูเราก็คิดว่าโหนี่มันเป็นวิธีคิดของนักธุรกิจที่ชาญฉลาดมากแต่พี่โอ๋ไม่เคยเรียนบริหารธุรกิจไม่เคยอะไรมาก่อนเลยใช่ไหมคะเรียนวิทยุโทรทัศน์แล้วก็เรียนเรื่องการ PR หลักๆพี่แค่รู้สึกว่าอะไรก็ตามที่เราชอบอะไรก็ตามที่เราเข้าใจอะไรก็ตามที่เรามีองค์ความรู้จะชนะทุกอย่างคือเราทำวายมาตั้งแต่เจ้าแรกเรามองเห็นโอกาสเรามองเห็นปัญหาตั้งแต่อยู่ในกองตั้งแต่การทำ PR ตั้งแต่การขายงานตั้งแต่การขายอีเวนต์การพัฒนาเด็กคู่เด็กอย่างเงี้ยมันมองเห็นหมดทุกกระบวนการเราเป็นตั้งแต่เลเบอร์จนถึง CEO ในวันนั้นคุณจะมองเห็นเหนือกว่าคนอื่นนั่นคือการมีองค์ความรู้ครบกว่าคนอื่นดังนั้นทำไมจะกลัวอะไรเพราะเราเชี่ยวชาญเราเก่งดังนั้นเอาความเก่งความเชี่ยวชาญเหล่านี้ที่เป็นองค์ความรู้มาทำในสิ่งที่เรารู้สุดๆและทำให้ดีสุดๆแล้วก็ทำให้เต็มที่ก็คือพี่ผ่านมาทุกปัญหาแล้วแหละที่จะจินตนาการออกได้ในการทำพื้นที่อย่างนี้แม้แต่เคยเลือกนักแสดงมาเล่นซีรีส์แล้วเคยโดนด่าล้วนๆ 10,000 คอมเมนต์คุณอยู่ได้ไหมคนอื่นอาจจะฆ่าตัวตายหรือโอ๊ยร้องไห้
10,000 คอมเมนต์คำด่าอย่างเดียว มากกว่า เองนะ 10,000 คอมเมนต์ที่ด่า ที่ไหนอะ ทั้ง เนี่ย พันทิป ทั้งอินสตาแกรมทั้งทวิตเตอร์ด่า เรา โอ ยั ส ง ตา ไง ฮัน พี่ เตอร์ เนี่ยเราต้องทำยังไง สตรองอย่างเดียวเลย เราฟังไหมเราอ่านไหม เอาง่ายๆ ตอนนั้นพี่โอทำซีรีส์เรื่องเดือนเกี้ยวเดือน เดือนเกี้ยวเดือนภาค 1 True Moon ไง True Moon แล้วก็พี่เลือกพระเอกได้ละคนหนึ่งส่วนนายเอกพี่เลือกเป็นบาสเด็กอ้วนที่แท้จริง น้องบาส ตอนนั้นโดนด่า ด่าบาสว่าไม่ตรง ไม่ตรง เหอ คาแรคเตอร์อ้วน อู้ ไม่น่ารักอะไรเต็มไปหมด แล้วก็ย้อนมาด่าถึงคนเลือกด้วย แต่เขามองไม่เห็นว่าจริง ๆ แล้วเราอ่ะเป็นคนมีตาเหี่ยว คือแต่ละคนมองไม่เห็นเหมือนกันนะครับ อย่างพี่โอเองอ่ะตอนเด็กๆ เราดูมาตลอดว่าคนนี้มีแววไหมคนนี้มีศักยภาพไหม คำ ไม่ได้ ว่า แค่ แว บุควลิก คำว่าแววอะพี่โอมันคือเป็นยังไงอะ มันฉายมาจากการมองตาเลยอะไม่ใช่ว่าวันนี้คนนี้คนหล่อแล้วคือจะดังนะ คนไม่หล่อหลายคนดัง คนไม่หล่อหลายคนหรือคนหน้าตาดีประมาณนึงกับ grooming แล้วดังกว่าคนหล่อสุด พี่ ๆเสน่ห์ เสน่ห์มองตา ใช่ ดูเซนส์ดู มันหลายอย่างเสน่ห์ดวงตาฟัน ความสามารถหลายๆอย่างมันต้องเป็นคนที่เป็น specialist ด้านนี้จริงๆอ่ะที่มองเข้าไปแล้วเด็กคนนี้แม่งมีแววอ่ะน่าจับมาเป็นนายเอก ทำได้นะ ถึงแม้ว่าจะยังดูไม่เข้าที่นะตอนนี้ก็ตาม วันนี้เขาอาจจะเป็นแค่แบบก้อนหินที่เราเก็บมาเจออุ้ยสีสวยจังเลยเว้ย ยังไม่ได้ถูกเจร แล้วเราเอามาให้ช่างเจียแต่เรากำกับช่างเองนะว่าเจียแบบนี้เจียเอาแนวหรือมุมที่ไม่ดีหรือที่เป็นไฝฝ้าราคีเขาออกทำให้เขามีเหลี่ยมมีมุมที่สวยอ่ะมันก็กลายเป็นอัญมณีที่มีค่าได้นะ ตอนนั้น บางทีราคาแพงกว่าเพชรอีก ตอนนั้นบาสโดนว่า โอ้ย บอกว่าเป็นหมื่น ว่าจะบาสเลยพี่ก็โดน พี่ก็โดนไปด้วย หนัก แล้วคนในอินเทอร์เน็ตเขาก็สามารถที่จะสรรหาข้อความต่างๆ มาโจม บูล ตี ลี่ ว่าพี่ โอ้ ว่า สุด ใช้อะไรเลือกเกิดอะไรขึ้นบ้างนี่ใช่ไหมคะตอนนั้น สมองเหรอใช้สมองหรือเปล่าผู้จัดโง่หรือแบบได้อ่านนิยายหรือเปล่า นิยายที่เขารักเนาะตอนนั้นเป็นนิยายที่เขารักแล้วตอนนั้นพี่ตอบไหมอะ สำหรับ ตอนนั้นตอบไหม พี่ใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว ไม่มีใครอยากฟังคำอธิบายที่ตัวเองไม่อยากได้ยินหรอก แล้วคนไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนคนที่เขาจะต้องให้เราไปนั่งอธิบายให้ครบไม่เลย พี่เน้นในเรื่องของผลงานพิสูจน์คน หลังจากนั้นพอออนแอร์เสร็จปุ๊บโอ้โหเป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะดังเลย โอ้โหเดินทางทั่วเอเชียไปทุกประเทศ ค่ะ จากบาสคู่มีหลายคู่กลายเป็น SB5 ตอนนั้นได้พรีเซนเตอร์หมดเลยทั้งธนาคารออมสินทั้ง AIS ทุกมีเดีย แล้ ได้ ว หมด เด็กๆก็เติบโตมาก เติบโตมาก ตอนนั้น SB5 เติบโตสุดๆ ใน ไม่ เอ ใช่ เชีย แบบไม่ใช่แค่ฝั่งว่าเป็นวายละ ใช่ เขาสามารถเดินไปในเส้นทาง ในสายแมสเขาได้ด้วย ในทางแมสได้ด้วย พี่แค่รู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นสิ่งที่เรามองเห็น ซึ่งคนอื่นมองไม่เห็น ณวันนั้นอ่ะมันเป็นการพิสูจน์แล้วว่าสิ่งที่เราทำอ่ะมัน ค่ะ ถูกต้อง และสิ่งที่เราทำเนี่ยมันสำเร็จ ดังนั้นพี่ถึงบอกว่าการมองของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะเกิดมา มันคือวิชั่นนะพี่นะมันคือวิสัยทัศน์ วิชั่นมันต่างกันมาก ดังนั้นอ่ะ เราเองก็ไม่ได้ว่าเขาหรอกนะสำหรับคนที่ชื่นชอบผลงานหรือว่าเป็นแฟนคลับ ค่ะ นิยาย ค่ะ แต่อยากให้คุณได้ลองติดตามจากนิยายมาเป็นซีรีส์ก่อน ว่าคุณชอบหรือเปล่า คุณไม่ชอบก็เก็บไว้ในใจก็ดูต่อไปสนับสนุนไม่สนับสนุนก็แล้วแต่ แต่ถ้าคุณชอบคุณก็สนับสนุนสิเหมือนทุกวันนี้ที่แบบมีหลาย ๆ คนที่เกิดมาจากซีรีส์วายแล้วเติบโตเพราะว่ามีด้อมมีแฟนคลับ อันนั้นน่ะบอกได้เลยนะว่าคุณคือคนที่สุดยอดมาก มันมีคนคำที่คนบอกว่า ครับ อันนี้แต่ก็ไปเก็บมาจากอินเทอร์เน็ตนะพี่ ครั นะ บ อย่ามาด่ากันนะคะไปเก็บมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะเขาบอกว่าเนี่ยซีรีส์นักแสดงซีรีส์วายยูริเนี่ย ครับ ไม่ได้เหมือนกับนักแสดงคู่ต่างเพศนะครับ คู่ชายหญิงก็ ครับ คือว่านอกจากแสดงแล้วเนี่ยมันยังต้องมามีเซอร์วิสข้างนอกด้วย ครับ เพื่อที่จะรักษาอะไรดีคะรักษาแฟนคลับอะไรอย่าง ครั เงี้ บ ยพี่โอคิดว่าจำเป็นไหม เอาตรงๆนะ วันนี้เนี่ยจะเป็นนักแสดงชายหญิงแท้ หรือเป็นวายชายหรือหญิงก็ตาม ต่างคนก็ต่างมีแฟนคลับ แต่แฟนคลับก็แล้วแต่ด้อมที่จะมีมากมีน้อยแล้วแต่ ไม่ว่าจะเป็นแค่ชายหรือแค่หญิงหรือแค่ชายหญิงก็ตาม เขาต่างมีคนที่รักเขา ดังนั้นการเซอร์วิสเป็นสิ่งที่ไม่ผิด ความรักเป็นสิ่งสวยงาม การตอบแทนความรักก็สวยงาม give and take เราให้ความสุขผ่านซีรีส์มีแฟนๆติดตามชื่นชอบในตัวตนของนักแสดง นักแสดงก็มีสิทธิ์จะส่งความรักมอบความรักให้ ด้วยการตอบแทนอย่างเช่น เวลามีงานออกงาน มีการรวมพล การให้ของรับของการแสดงความรักซึ่งกันและกันในระยะเวลาหนึ่ง10-15 นาที
ไม่แปลกสุดท้ายถ้าซีรีส์ที่เป็นซีรีส์ชายหญิงปกติเขาดังเขาก็ทำอย่างนี้ได้เช่นเดียวกันเราไม่มีใครห้ามวายก็เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นวายชายหรือวายหญิงก็มีสิทธิ์ทำได้เช่นเดียวกันแล้วแต่ลักษณะการซัพพอร์ตหรือกระแสหรือจำนวนคนซัพพอร์ตว่ามากน้อยขนาดนั้นแล้วแต่ละซีรีส์แต่ละเรื่องมากกว่าเอางี้หลังกล้องนอกกล้องแบบของเด็ก2คนนะของพี่โอเนี่ยเป็นโจทย์แม้ว่าเป็นไซส์คอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยหรือจริงๆแล้วคิดว่าไม่ควร คือเส้นมันอยู่ตรงไหนอะพี่การแบบขายจิ้นไม่ขายจิ้นเนี่ยพี่บอกตรงๆนะว่าทุกองค์กรมีคอนเทนต์แหละเพราะทุกวันนี้เราก็สร้างคอนเทนต์กันหมดต้องทำค่ะทำคอนเทนต์หนักนะคะทำคอนเทนต์ไหมนี่นะวันนี้เราก็ทำคอนเทนต์วันนี้ทำคอนเทนต์อยู่นะคะทุกคนแต่ในขณะเดียวกันคือการเป็นวายนอกจากจะมีคอนเทนต์แล้วพูดจิ้นบางทีมันมีความรู้สึกดีๆกันมันไม่จำเป็นว่าอยู่นอกกล้องแล้วคุณจะต้องเป็นคู่รักกันจริงๆนี่มันเป็นพี่น้องเราได้บอกว่าเขามาเล่นวายเนี่ยเขาเป็นนักแสดงเขาไม่ต้องเป็นแฟนกันก็ได้เขาไม่ต้องเป็นแฟนกันจริงๆก็ได้หรือบางคู่อาจจะเป็นแฟนกันก็ได้นะซึ่งก็ได้หมดเพราะว่าคู่ที่เป็นผู้ชายผู้หญิงเขาก็เป็นแฟนกันก็ไม่ผิดในขณะเดียวกันคือเขาจิ้นในฐานะนักแสดงที่เป็นคู่รักในเรื่องแล้วเนี่ยนอกเรื่องเขาอาจจะไม่อยู่ในสถานะความเป็นแฟนก็ได้แต่เขาจะอยู่ในสถานะความเป็นเพื่อนเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันเนี่ยพี่น้องที่รักกันมากคนที่ดูแลซึ่งกันและกันหรือที่เรียกว่าบัดดี้ก็ได้มันมีความละมุนมันมีความรักซึ่งหลายๆทุกคนถ้ามองเห็นแล้วจะรู้สึกเลยว่านี่ไม่ใช่เฟกเพราะว่าจริงๆแล้วมันดูออกว่าอะไรหลายคนดูออกแหละว่าอันไหนปั้นโมเมนต์อันไหนมันใช่ไม่ใช่สายตามันหลอกกันไม่ได้เนาะแต่อันนี้คือพี่โอยืนยันว่าสำหรับที่ Star Hunter เนี่ยเราปล่อยไปตามธรรมชาติตามธรรมชาติครับตามธรรมชาติไม่มีโจทย์ไปให้ว่าจะต้องทำอะไรถ้าจะมีโจทย์ก็มีต่อเมื่อเช่นลูกค้าบอกว่างานอีเวนต์คู่ขอโมเมนต์แบบนี้หน่อยจัดให้หน่อยอย่างเงี้ยเราทำให้แต่ถ้าเป็นโมเมนต์ที่แบบว่าต้องสั่งว่าอย่างนี้เดินซ้ายเดินขวาผมว่าบางทีมันเป็นการมองเห็นของน้องเองการทำของน้องเองการที่บริษัทคอยดูแลคอนโทรลมันเป็นในส่วนของการดูแลเรื่องหนึ่งภาพลักษณ์การดูแลเรื่องของงานการดูแลเรื่องของความถูกต้องในการทำงานหรือว่าปกป้องศิลปินจากการทำงานกับลูกค้ามากกว่าเป็นแบบนั้นก็คือเราไม่ได้ไปกำกับถึงตัวตนของเขาหรอกเราทำว่าวันนี้เลี้ยวซ้ายวันนั้นเลี้ยวขวาให้กินแบบนี้ได้จริงๆก็ไม่ไหวนะเด็กเยอะขนาดนี้ถ้าจะกำกับแบบนั้นนะครับวันนี้จะไม่มีบ้าน1บ้าน2บ้าน3ถูกต้องไหมพี่โอ๋จะต้องบอกว่าจะต้องมีบ้านนี้บ้านเดียวเท่านั้นบ้านอื่นห้ามอย่างนี้สิถูกต้องไหมจริงถ้าเกิดยกตัวอย่างเลยคู่เอกพี่โอเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากจะกำกับแปลว่าพี่โอต้องห้ามน้องไปทำคอนเทนต์กับคู่อื่นแล้วเพราะว่าบอกว่าอยู่แต่กับอันนี้นะเพราะพี่โออยากจะปั้นสิ่งนี้แต่นี้ก็คือมันไม่ได้มีการกำกับน้องก็เลยทำอะไรก็ได้ตามที่น้องจะทำความรักสวยงามเสมอแต่คุณต้องให้สเปซและคุณต้องให้เกียรติในความรักนั้นเช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นคนของคู่คุณหรือของคนของคู่คนอื่นคุณไม่รู้เลยว่าณวันนี้เนี่ยการซัพพอร์ตคนของคุณน่ะมันจะเติบโตไปได้ขนาดไหนเราไม่ว่าเราไม่เคยห้ามแต่คุณต้องรู้ว่าคุณต้องมีความรักที่มีเหตุและมีผลเสมอพี่คิดว่ามันมีความท้าทายอะไรในอุตสาหกรรมดีบ้างตอนนี้ BLGL เนี่ยมันมีความยากความลำบากหรือความท้าทายอะไรอยู่ตลาดวายเติบโตมากในตลาดโลกเมื่อก่อนเติบโตเฉพาะโซนของประเทศไทยและเอเชียโดยเฉพาะจีนญี่ปุ่นตอนนี้มันมาเริ่มกินทั้งเอเชียกินทั้งลาตินอเมริกาแล้วก็ลามไปตลาดโลกแล้วอินเดียก็เห็นเยอะมากนะมาส่งซุปเปอร์แตงมาเยอะเลยเป็นเงินรูปีทั้งนั้นใช่คือจะบอกว่าจริงๆเนี่ยซีรีส์วายมันคือความรักแหละแต่มันเป็นความรักที่ไม่จำกัดเพศหรอกดังนั้นน่ะการที่มีพลังที่เป็นสายวายจากทั่วโลกมาซัพพอร์ตมันก็คือการส่งความรักให้คู่ที่เขารักนั่นแหละสำหรับพี่มันคือการแสดงความรักอย่างหนึ่งสำหรับแฟนคลับที่ส่งให้คนที่เขาเรียกว่าเป็นเมนของเขาในขณะเดียวกันคนที่เป็นเมนของเขาก็จะมีการมอบความรักส่งผ่านมีเดียหรือสื่อใดๆไปให้กับคนที่เขารักเช่นเดียวกันดังนั้นไม่ผิดครับเคมีของการเป็นคู่จิ้นมันมีมาตั้งนานแล้วล่ะชายหญิงมาก่อนแต่วัฒนธรรมของจิ้นที่เป็นชายหรือหญิงมันเริ่มมาจากวายไงยาโยอิแล้วมันกลายเป็นยูริอย่างเงี้ยซึ่งมันไม่ผิดนะที่คนที่มองเห็น chance หรือว่าโอกาสจะหยิบจับมันมาทำสร้างความสุขให้คนทั่วโลกได้อะณวันนี้คนอาจจะชื่นชมหรืออาจจะด่าพี่ว่าโอ้ Star Hunter แบบเฮ้ยเก่งว่ามองเห็นก่อนได้ยังไงหรือเฮ้ยเลือกคู่ยังไงหรือแบบ
ทำยังไงให้ผิดวัฒนธรรม หรือแบบชายหญิงมันรักกันได้ยังไงอย่างเงี้ยน้อมรับคำติชมทุกอย่างเลย แต่สิ่งหนึ่งของการเป็นมนุษย์คือทุกคนล้วนมีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์ทำมีสิทธิ์พัฒนาในสิ่งที่ตัวเองรู้และเก่งดังนั้นณวันนี้พี่จะไม่ไปว่าใครว่าเฮ้ยบริษัทนั้นทำคู่นี้ไม่ถูกต้อง หรือคู่นี้กับคู่นี้ดูแบบเฮ้ยไม่ได้เหมาะเราอะไม่แข่งขันกับใครทั้งสิ้นพี่บอกลูกๆกับทุกคนว่าเราแข่งขันแก่เฉพาะตัวเราเองให้ชนะแข่งขันภายในองค์กรเราเองให้ซีรีส์เราชนะตัวเราเองไม่ต้องไปคิดว่าคู่นั้นเป็นแบบนั้นคู่นี้เป็นแบบนี้เราต้องไปชนะเขาไม่ต้องมองเขาเป็นไอดอลได้แต่ไม่ใช่เป็นคู่แข่งเพราะสุดท้ายทุกคนมีเอกลักษณ์มีความน่ารักมีเสน่ห์ของแต่ละคนแต่ละคู่ไม่เหมือนกันบิสเนสเนี้ยมันจะไปแบบในอนาคตอ่ะมันยังมีชาเลนจ์อะไรอีกไหมเห็นพี่โอไปเข้าแบบสมาคม BL นู่นนี่ตอนนี้เนี่ยทางสมาคม BL เขาแห่งประเทศไทยเชิญเราไปเป็นตอนแรกเป็นอนุกรรมการตอนนี้เขาเชิญเราเป็นคณะกรรมการพี่โอเองเนี่ยเป็นเจ้าแรกที่ผลิตและมองเห็นศักยภาพในการทำงานด้านซีรีส์วายและก็ยูริก็เลยขึ้นตำแหน่งเป็นกรรมการแล้วก็ไปช่วยในเรื่องของการดูแลหลายๆอย่างพอย้อนกลับมาในของตัวเองคือเราแค่รู้สึกว่าอะไรที่เป็นประโยชน์ทำให้องค์กรเราได้ทำให้ประเทศชาติเราได้ทำให้คนทั่วโลกทั่วเอเชียหรือทั่วประเทศไทยได้และไม่เหนือบากกว่าแรงพี่โอทำให้ตอนนี้ค่ะแล้วการเติบโตของซีรีส์ BLGL อะพี่มันจริงๆแล้วมันส่งผลต่ออุตสาหกรรมสื่อทั้งในระดับประเทศแล้วก็ในระดับภูมิภาคมากแค่ไหนคะมากไม่มากดูในประเทศไทยเมื่อก่อนใช้พรีเซนเตอร์ชายหญิงจากเป็นดาราช่องหมดตอนนี้เกิน 50% เป็นดาราวายนะครับเกิน 50เลยใช่ไหมคะเกินเกือบ 50% แล้วออนไลน์ส่วนใหญ่ก็ใช้นักแสดงซีรีส์วายในการไลฟ์ขายของในการทำงานออนไลน์ซะเป็นส่วนมากบัดเจ็ตเมื่อก่อนที่เป็นบัดเจ็ตการโฆษณาในทีวีตอนนี้มาอยู่ในออนไลน์เยอะทีวีเมื่อก่อนไม่รับความเป็นซีรีส์วายมากนักช่องใหญ่แทบไม่รับตอนนี้ทำเองแล้วหลายๆช่องรับเริ่มต้นทำแล้วและทำซีรีส์วายเองแล้วจ้ะทำซีรีส์ยูริด้วยยูริด้วยช่องใหญ่นะดังนั้นคุณเห็นแล้วว่าโอกาสเหล่านี้คนที่มองเห็นก่อนก็ไปก่อนเรามองเห็นก่อนเราไปก่อนแต่เราสามารถที่จะกลับมาซัพพอร์ตสิ่งดีๆให้กับองค์กรให้กับประเทศให้กับเอเชียให้กับโลกได้ตอนนี้เราอ่ะเป็นเจ้าใหญ่มากแต่เคยไปหาตัวเลขก็บอกว่าประเทศไทยเนี่ยผลิตซีรีส์วายเยอะที่สุดในโลกปีนึงนี่แบบหลายร้อยเรื่องใช่ครับเยอะแบบเยอะกลายเป็นเมืองหลวงแห่งซีรีส์วายยูริประเทศไทยถ้าเทียบแล้วเป็นหับเป็นศูนย์กลางที่ผลิตซีรีส์วายภาพยนตร์วายแล้วก็มิวสิกช็อตฟิล์มหรือว่าที่เกี่ยวกับวายอ่ะหรือว่าเป็นหนังสั้นช็อตฟิล์มวายเยอะที่สุดในโลกก็คือเราเริ่มต้นทำมาก่อนแล้วมันก็เจอกลุ่มเป้าหมายมันทำมาต่อเนื่องมันมีกระแสมายาวนานแล้วมันก็มีผู้เล่นใหม่ๆที่ค่อยๆเข้ามาเรื่อยๆแล้วพอมาถึงปี2ปีนี้ก็เริ่มมียูริเนาะที่เข้ามาขยายตลาดมันใหญ่ขึ้นอ่ะแล้วพี่โอว่าวันหนึ่งยูริมันจะโตเท่าวายไหมมีสิทธิ์อยู่นะแต่แค่รู้สึกว่าวายอ่ะยังจะใหญ่กว่ายังจะใหญ่กว่าด้วยเหตุผลหลายๆประการทั้งคนดูคนซัพพอร์ตวัฒนธรรมแต่ฝั่งยูริมันก็มาเรื่อยๆของมันใช่ครับคือหลังๆมาคนมันก็โวขึ้นเนาะพี่โอ๋เนาะคือคนก็พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมพูดถึงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยในชีวิตมากขึ้นนะคะแม้แต่สื่อเราเองเราก็ทำเรื่องความเท่าเทียมเป็นธรรมคนก็จะเริ่มกลับมาตั้งคำถามกับคอนเทนต์ของสิ่งที่ทั้งวายและยูริเนี่ยทำออกมาว่ามันขายแต่ฉากเลิฟซีหรือเปล่าคือหมายถึงว่าบทหรืออะไรแบบนี้ค่ะมันดูคราฟมาอย่างดีแต่เอาเป็นว่าซีรีส์วายเองหรือยูริด้วยค่ะโดนตั้งคำถามในเรื่องของการขายอย่างเดียวเอาพูดตรงๆนะขายอย่างเดียวแล้วมาสร้างภาพจำมาทำลายคอมมูนิตี้อย่างเงี้ยพี่โอคิดยังไงกับเรื่องนี้สุดท้ายคุณต้องย้อนไปที่ผู้จัด ย้อนไปที่นิยายคือนิยายอาจจะมี NC เยอะขนาดไหนก็ตามแต่ผู้จัดปรับให้ NC น้อยแล้วมันกลายเป็นความละมุนมันขึ้นอยู่กับแนวคิดและความตั้งใจขึ้นอยู่กับวิชั่นอีกเหมือนเดิมว่าวันนี้ถ้าคุณคิดว่าอุ๊ยถ้าวายหลายๆคนเข้าใจผิดนะพี่เปิดตรงนี้เลยอย่าว่าพี่สอนหรือว่าพี่เก่งพี่แค่เรียนรู้มาเยอะ
การจะขาย NC เลิฟซีนอย่างเดียวไม่สำเร็จเสมอไปจ้ะคุณอาจจะคิดว่าซีนเราต่างๆเหล่านั้นอาจจะเป็นซีนขายซีนที่คนแคปไปซีนที่คนอยากจะดู engagement มหาศาล คำตอบหนึ่งคือใช่ แต่อีกหนึ่งคำตอบคือไม่ มันมีบางกลุ่มบางก้อนที่เขาเป็นวายที่เขารู้สึกว่าแค่อยากเสพโมเมนต์อ่ะอยากเสพความรู้สึกดีๆอ่ะ NC มาได้ให้พอประมาณ แต่สำหรับคนทำไม่ผิดนะ ก็ทำได้อะ เขาทำได้เพราะเขาเป็นวิชั่นแบบนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากจะทำแบบนั้นแล้วเขา ค่ะ ขายได้เขามีทาร์เก็ตของเขาไม่ผิดสำหรับพี่โอถือว่าไม่ผิด แต่สำหรับพี่โอคิดว่าตัวพี่เองถ้าพี่จะทำ NC พี่จะทำแบบมีศิลปะ แล้วก็การทำเรื่องให้เกิดคุณภาพ สังเกตเลยนะครับว่า Star Hunter Entertainment เน้นคุณภาพ เน้นภาพ เน้นการเล่าเรื่อง เน้นตัวละคร และ NC หรือโมเมนต์ที่เป็นความว่าวิว มีไหมมี แต่มันจะมีด้วยเหตุและผลของมัน มีได้สัก 20% ก็ได้ไม่ติด แต่โอ้โหในหนึ่งเรื่องมีสัก 80 ก็ไม่ได้อะ นึกออกปะ มันก็จะกลายเป็นอย่างอื่นไป แต่สำหรับใครก็ตามที่จะทำในแนวของตัวเองไม่ผิดนะครับ คุณมีสิทธิ์ที่จะทำในแนวของคุณได้ที่คุณชื่นชอบ และคุณเห็นวิชั่นว่าเป็นแบบนั้นและเหมาะสม หรือทาร์เก็ตของคุณมีทำได้เลย ดังนั้นน่ะเราเองไม่มีสิทธิ์ที่จะไปวิจารณ์ว่าเรื่องนี้ถูกเรื่องนี้ผิด ในการทำซีรีส์หนึ่งเรื่องอ่ะเป็นวายหรือเป็นยูริก็ตาม ครั อ่ะ บ ถ้ามันจะสำเร็จอ่ะพี่โอคิดว่ามันต้องมีองค์ประกอบอะไรบ้าง หลายอย่างเลย พี่มีองค์ความรู้ที่ดี พี่ต้องหาซีรีส์ที่พี่รู้สึกว่าพี่อ่านแล้วพี่ชอบ นิยายฮะหานิยายที่อ่าน ใช่ แล้ว นิยาย ชอบ โทษทีนิยายที่อ่านแล้วชอบ และพี่รู้สึกว่าอ่านแล้วพี่มีความสุข พี่จะเลือกหยิบจับสิ่งนั้นขึ้นมาก่อน โอเค เราอ่านแล้วเรามีความสุขก่อนที่หนึ่ง ใช่อย่างพี่ว่าพี่อ่านแล้วพี่ว่ามีความสุข มันเป็นโมเมนต์ที่ดีอ่ะแต่หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ย โดนด่า เชยแล้วเนี่ยเขาไม่มีระบบโซ เขา ตัส ไม่ว่า แล้ว กันแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนในเรื่องนี้เขาจะแก้ไขระบบโซตัส รอ นะ ก่อน รอดูดีๆ พอหลังจากนั้นเสร็จก็เห็นเรื่องของฟีดแบ็กที่กลับมาว่ามันฟีลกู๊ดจริงๆนะมันมีความสุขจริงๆ การเลือกคนที่จะมาแสดงในแต่ละบทในแต่ละคาแรคเตอร์มันก็ต้องถูกผ่านจากการคัดกรองจากสายตาเราอะ พี่โอเริ่มต้นจากการหา ครับ หานิยายที่ตัวเองอ่านแล้วมีความสุขเนาะให้พลังบวกบางอย่าง เสร็จแล้วก็ หาทีมงานที่เก่ง หาทีมที่เก่ง ซึ่งเรามี ครบหมดแล้วครับ เพราะว่าเราผ่านปัญหาและด ทุก รา อย่างห ม่า มดแล้วนักเขียนแล้วก็มีเยอะอยู่แล้วจะเลือกใครเหมาะกับซีรีส์เรื่องนี้ ผู้กำกับเหมาะสมเป็นใคร อย่างเรื่องพี่วาก็ใช้น้องหญิงก็จะมีความเป็น เหมาะมากเลย LGBTQ เนาะเอาบอกตรงน้องหญิงเป็นทอมซึ่งเป็นผู้ช่วยผู้กำกับหลายๆเรื่องทางช่องใหญ่ทั้งช่อง 7 ช่อง 3 แล้วก็รู้สึกว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ เราก็ควรที่จะแบบให้โอกาสเขาอะและเขาก็ทำได้ดีจริงๆเขาพิสูจน์ตัวเขาว่าตัวเขาทำและเข้าใจ ถ้าคนมีความเข้าใจ ผู้กำกับกับผู้จัดนักเขียนมาคุยกัน และมองไปในทางที่ทางเดียวกันคือจบ แต่เมื่อไหร่ผู้จัดนักเขียน ผู้กำกับมองคนละทิศปิดตั้งแต่วันแรกเลยครับพี่เจอแม้กระทั่งพี่ทะเลาะกับผู้กำกับ เรื่องหนึ่งเมื่อก่อนจะตีกันด้วยนะ ไม่ตีกันแต่ว่าจะตีกันคือผู้กำกับไม่ยอมคือจะแบบไม่ทำให้แล้วอย่างเงี้ยมี เคยประสบเหตุ แล้วมองแบบนี้ การณ์ ผู้ เหล่าก ำกับมองแบบนี้คนละทางเลยค่ะ อ่ะ ทะเลาะกันโอ้โห ลำบากยากเย็นบรรยากาศในการทำงาน ณ ไม่ดี วันนั้นก็ปรับจูนกันก็คือว่าจบ พี่เปิดไลน์อัพเมื่อปี 2023 เนอะ ใช่ครับ มีศิลปิน 2 กลุ่ม ใช่ไหมคะ ซีรีส์ 5 เรื่อง ภาพยนตร์ 2 เรื่องเนาะ ใช่ครับ เอ่อ ตอนนี้มีเป็นภาพยนตร์3 เรื่องแล้วเพราะมีเรื่อง เป็น ตาโขนด้วยเนี่ยหนัง Horror ผีไซไฟต้ ว้า อย งร ไซ อดู ไฟ ต้อง อุ้ยแต่เห็นตาโขนที่เป็นผีที่ ใช่ หัว ที่ตา โข โข น นใช่ ปล่อยตัวอย่างแล้ว ม ปะ อสแบงเลต เห็นแบบแวบ เทเลอร์ไปดูใน YouTube Star Hunter สตาร์ฮันเตอร์เดี๋ยวเอาไปแปะให้นะเดี๋ยวเอาไปแปะให้ข้างล่าง ใช่ครับ ตอนนี้ไลน์อัพเราออกมาแบบมากมายเลยอ่ะ ค่ะ พี่รีวิวปี 2023 หน่อยเป็นไงบ้างหลังจากกลับจากโควิดมา คือจริงๆแล้ว 2023 ที่เปิดไลน์อัพเพื่อที่จะมีผลงานในตลอดทั้งปี 2024 ไง แล้วเดี๋ยวปี 2024 จะเปิดไลน์อัพ 2024 เพื่อไปออนแอร์ 2025 คือเราแบบนี้เล ใช่ ย คือ ใส่ไลน์อัพตั้งแต่ต้นปี ไลน์อัพของพี่อะครับ ทุกๆปีจะมีซีรีส์วายอย่างน้อย 5 เรื่อง มีภาพยนตร์อย่างน้อย 2 เรื่องในทุกๆปี อาจจะมีการเพิ่มลดแล้วแต่จะมีประมาณ 5-7 เรื่องที่เป็นโปรเจกต์ในทุกๆ ปี ถ้าเป็นเรื่องเกี่ยวกับซีรีส์และภาพยนตร์ เป็นวางไว้อยู่แล้วว่า ทุก สตา ปี ร์ ครั เตอบ ร์จะมีแบบนี้ จากนี้เป็นต้นไป จากนี้เป็นต้นไป ใช่ครับ แบ่งมาทางแบบยูริเพิ่มบ้างไหมพี่ อาจจะมี ตนนี้เป็นไงบ้าง แต่อาจจะไม่ได้เป็นแบบว่าครบ10 12 ตอน อาจจะมีแบบช็อตฟิล์ม4 ตอน 6 ตอนอาจจะมี เราก็ทำช็อตฟิล์มด้วย รอติดตามครับ ไอ้
น่าตื่นเต้นมากพี่ ตอนนี้คือทุกอัน on track เราออนพี่วักไปแล้ว ตอนนี้เรากำลังออนเฟื่องนครทางช่อง ค่ะ ช่องวันเวลา4 ทุ่มทุกวันศุกร์4 ทุ่ม 15นะแล้วก็ดูย้อนหลังได้ทางไอฉีอีแล้วหลังจากนี้เนี่ยประมาณเดือน 6 ก็จะออนเป็นเพียงชลาลัยมอสแบงค์เป็นเรื่องของความเชื่อ เป็น period ใช่ไหมคะ เป็นพีเรียดด้วย เป็น period ด้วย ประมาณเดือน 9 นั่นก็คือเรื่องของรักรสนมจืด มีเชฟภูมีน้องนิว แล้วก็จะมีเรื่องอื่นๆตามมาต้องติดตาม ก็ติดตามเขายังไม่บอกไง บทมันน่ารัก นะ ก็อ่านเองไงอ่านเองแล้วก็เลือกเองก็ อ่า เล น ยแบบ เองเลือกเองทุกเรื่อง เออ จัดการเองที่บริษัทคนเยอะไหมพี่ Star Hunter ถ้าเป็นศิลปินนักแสดงตอนนี้ที่อยู่ของเรามีทั้งนักแสดงที่เซ็นกับบริษัทกับเทรนนีก็น่าจะประมาณเกือบ40 คน 30-40 คน แล้วพนักงานล่ะคะ พนัก คที่ งาน ทำห ก็ ลังบ้าน 20 กว่าคน คือก็ถือว่าเยอะแต่ไม่ได้เยอะ ไม่ได้เยอะมาก ข ค นา รั ด บ นั้นแต่แบบ คือถ้าเป็นพนักงานที่เป็น โตมาก พนักงานที่ทำออฟฟิศ ค่ะ จริง ๆ ก็ 20 รวมๆก็เกือบ 30 เพราะว่ามันมีทั้งสถาบันด้วยเนาะ สถาบัน Hunter Village แล้วมี Head Office อยู่ประมาณ 2 ที่ มีคนที่เขาเรียกว่าเป็น AR Freelance เป็นทีม Freelance ที่เป็นโปรดักชันอีกเยอะอะแต่ว่าที่ประจำก็น่าจะประมาณ 20-30 คน พี่โอดูแลจัดการคนยังไงอ่ะคือคนน่ะมันมีทั้งเด็กเนาะเด็กศิลปินนี่ก็ความชายดิบ ครับ ความวุ่นวายอ่ะ ครับ เกิดขึ้น ไหนจะเป็นทีมงานที่หน้างานเนี่ยพี่มีของพี่ตั้ง ครับ หลายขาแล้วก็management ฝั่งงานบันเทิงเองก็วุ่นวายทั้งต้องดีลลูกค้าดีลแฟนคลับด้วย อันนี้เป็นแบบแค่แฟนคลับจะส่งฟู้ดซัพพอร์ตนี่ก็ ครับ ต้องดีลแล้วอะไรเงี้ย ครับ พี่ทำยังไงกับเรื่องนี้อะคะ พยายามบริหารจัดการงานที่ค่อนข้างครบ แล้วก็ put the right man on the right job แต่1 คนก็ต้องสามารถทำได้หลายหน้าที่ด้วยเช่นเดียวกันนะ ไม่ใช่ว่าฉันทำแบบนี้ก็ทำแบบนี้อย่างเดียวอันอื่นฉันไม่ทำก็ไม่ได้ ต้อง multitasking ให้ด้วย ใช่ถูกต้อง เพราะว่า ครับ ตัวบริษัทมันหน้างานเยอะ ใช่ครับ อ่า ในขณะเดียวกันเราถือว่าเราเป็นบริษัทที่ไม่ได้ใหญ่มากเหมือนกันหลายๆคนบอกว่าเราเป็นสตาร์ทอัพบันเทิง ซึ่งก็ใช่เราเป็นสตาร์ทอัพบันเทิงวายในประเทศไทยเจ้าแรก และเราก็ประสบความสำเร็จเพราะเราตั้งเป้าว่าณวันนี้องค์กรเล็กๆของเราจะเติบโตภายใน 5 ปีให้เข้าตลาดหลักทรัพย์ เอาแล้วเขาจะเข้าตลาดหลักทรัพย์ค่ะ เป้าหมายของพี่โอ น่าตื่นเต้น บอกได้ มาก เลยว่าสิ่งที่พี่โอฝันคือเด็กเชียงใหม่คนนึงอ่ะก็อยากจะมีถ้วยรางวัลเป็นการพาบริษัท Star Entertainment เข้าตลาดหลักทรัพย์ เงินก็อยากได้นะ เอาได้มาต่อ แต่สิ่งที่พี่ฝันคือไม่ได้แค่เงิน พี่แค่ฝันว่าพี่จะมีเงินก้อนหนึ่งที่จะสามารถพัฒนาหรือต่อยอดผลงานให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้น ราไห เป็น มี คอน งิมา เทนต์ ทำงา พรอไวเดอร์ระดับโลกได้ พี่สามารถทำคอนเทนต์เหมือนที่เกาหลีเขาทำ แบบ สตูดิโอดราก้อน แบบมีเงินทำ CG ที่ อลังการ แบบโปร ใช่ จ่ายเงินไปแล้วได้มาโอ้โห อยากทำแอนิเมชันที่มันเก๋ พี่โอฟินกับอะไรแบบนี้ใช่ไหม เออ คือมีเงินแล้วฉันใช้แล้วมันก็ออกมาแบบ ออกมามัน ส ดี วย เราเองทำวายที่ปังกว่าเดิม มีศักยภาพที่คนเห็นแล้วคนว้าวว่าโอ้โห ถ้าอยากจะถ่ายพีเรียดก็เอาไปเลย 35 คิว อย่างเนี้ย พี่อยากทำแบบนี้ และพี่ก็ โอเค เชื่อมั่นว่าพี่ทำได้ รอดูเลยนะฮะ ผมเชื่อว่าไม่เกิน 5 ปีคุณจะได้เห็น Star Hunter Entertainment เข้าไปเป็นหนึ่งตัวในเซ็ตให้ แน่นอน ให้แฟนคลับไปซื้อหุ้น The Rich Dad Company อีหยะ ณวันนี้เพียงแค่เราเปิด Line Up 2023 เชื่อหรือไม่ว่ามีหลากหลายบริษัทในต่างประเทศ เข้ามาขอดีลเป็นพาร์ทเนอร์กับเราแล้ว ไม่ว่าจะเป็นประเทศจีน เกาหลี ญี่ปุ่น หรือสิงคโปร์เอง เรนโบว์โรเราก็จะบอกคนที่แบบทั้งมีความหลากหลายทางเพศ แล้วก็ ครับ มีชีวิตอยู่อย่างยากลำบากในการ ครั ทำ บ งานในอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือว่าคนที่เป็นผู้พิการเป็นอะไรอย่างเงี้ยก็ตาม ครับ ถ้าเกิดว่าคนนั้นยังรู้สึกว่าแบบมันมืดแปดด้านชีวิตมันยากลำบากเหลือเกินในเรื่องการงานนะพี่ ครับ เราทำยังไงเราถึงจะสำเร็จหน้าสมัยนี้เรียนจบมาก็ตกงาน ครับ จะก้าวไปทางไหนก็ยากลำบากอย่างเงี้ ครั ย บ พี่โอมีคำแนะนำไหมคะว่าเราทำยังไงกับตัวเองดี ถ้าเกิดว่าเราเรียนจบมาแล้วเราตกงานแล้วเราก็นั่งอยู่แล้วเราก็แบบฉันไม่มีอะไรอยู่ในมือเลย ในวันนี้ไม่ว่าคุณจะเกิดมาเป็นคนปกติ เป็นชายหญิงแท้ เป็น LGBTQ+ หรือจะเป็นผู้พิการทาง ค่ะ ด้านใดก็ตาม ไม่ครบ ไม่ผิด สิ่งนั้นมันไม่ได้เป็นสิ่งที่ชี้วัดว่าคุณจะประสบความสำเร็จมากหรือน้อย สิ่งหนึ่งที่พี่แค่โฟกัสคือการสร้างทุกวันให้มีความสุข การสร้างพลังบวกให้กับตัวเอง หรือการหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เป็นพลังบวกให้กับตัวเอง วันนี้ถ้าคุณแบบมีความทุกข์มาก ผ่านปัญหาในชีวิตมามาก บ้านยากจน ฉันก็ยากจน พี่ก็ยากจนมาก่อน
แต่พี่ก็ไม่เคยบอกความยากจนนั้นให้ใครฟังไม่จำเป็นจะต้องบอกความลำบากความรู้สึกทุกข์ให้คนอื่นมาสงสารสิ่งสำคัญที่สุดคือการสร้างความสุขให้กับตัวเองและหัดที่จะหาหนทางในการทำให้ชีวิตดีขึ้นด้วยเหตุด้วยผลไม่ใช่แค่ทำไมคนอื่นดีฉันไม่ดีฉันอยากรวยทำไมฉันไม่รวยแต่ต้องเริ่มต้นจากจิตใจของเราก่อนการสร้างพลังบวกของเราก่อนและคุณจะสามารถหาหนทางที่ดีเจอคุณอย่าลืมนะว่าเมื่อก่อนคนลำบากมีมากมายเขาไม่ได้มีโซเชียลง่ายเหมือนปัจจุบันมือถือของเราก็เป็นส่วนหนึ่งเหมือนเป็นประตูแห่งความสำเร็จนะในวันนี้คุณรู้สึกว่าคุณลำบากคุณท้อคุณอยากหางานไม่ใช่แค่เดินเหมือนเมื่อก่อนมันไม่มีโซเชียลเลยอะแต่วันนี้คุณสามารถหยิบโทรศัพท์มือถือเซิร์ชหางานงานไหนที่ตัวเองชอบวันนี้ฉันอยากทำเทียนหอมวันนี้ฉันอยากได้เงินสัก300ฉันจะยังไงไปรับจ้างที่ไหนดีไม่เลือกงานไม่ยากจนไม่ปิดหนทางตัวเองก็ไม่ลำบากวันนี้เราสามารถหาหนทางหาเงินได้จากสิ่งที่มีอยู่ในมือเราเป็นทางสว่างนะครับคุณสามารถเลือกทางสว่างทางนี้ได้หรือทางมืดทางนี้ก็ได้เช่นเดียวกันมีทั้งมืดทั้งสว่างเลยก็ให้ใช้พลังบวกแล้วไปให้มันสว่างนะใช้สติคิดรู้มีสมาธิในการเลือกใช้หนทางที่ถูกต้องสำหรับพี่ถือว่าออนไลน์เป็นแสงสว่างได้นะอันนี้พี่บอกทุกคนนะเพราะเมื่อก่อนปู่ย่าตายายเราไม่มีแบบนี้ให้เราได้ไปเลือกหางานหรือไปดูซิว่างานไหนดีคนชอบแบบไหนหรือการสร้างตัวตนก็มีไม่ได้ง่ายแบบนี้คุณก็เช่นเดียวกันคุณสามารถหางานและสร้างตัวตนได้ง่ายเพียงแค่มือถือแค่นี้เท่านั้นโอเคอันนี้พี่บอกทางลัดในสิ่งที่พี่ทำมาค่ะขอบคุณพี่โอมากที่วันนี้มาเล่าให้ฟังเนาะเล่าแบบตลอด20กว่าปีของการทำงานให้ฟังนะคะแล้วก็ขอบคุณมากเลยที่พี่โอให้ส่งมอบกำลังใจแล้วก็อยากจะบอกว่าเราสัมผัสถึงความตั้งใจในการทำงานของพี่โอสัมผัสถึงพลังบวกแล้วก็ชื่นชมในการจัดการทั้งแบบวิชั่นแล้วก็ความบริเลียนมากๆในการมองสิ่งต่างๆมันดูเหมือนแบบพี่โอเป็นผู้บริหารที่เราจะมองเป็นตัวอย่างอะค่ะว่าโอ้เขาคิดแบบนี้ดีจังเลยอย่างนี้นะคะพี่สอนทุกคนเสมอว่านอกจากความเก่งแล้วคุณต้องเป็นคนดีหรือถ้าคุณเป็นคนดีแล้วคุณต้องมีความเก่งเพราะว่าสังคมอยากได้ทั้งคนดีและคนเก่งที่สุดนี่คือสิ่งที่ Star Hunter Entertainment สอนเสมอฝากติดตามผลงานต่างๆของ Star Hunter Entertainment นะคะเขามีไลน์อัพของเขามาเดี๋ยวเขาเตรียมจะเปิดไลน์อัพของปี 2024 อีกแล้วแล้วก็มั่นใจได้เลยว่ามาพร้อมทั้งคุณภาพทั้ง attitude ทั้งวิสัยทัศน์ที่กว้างใหญ่มากๆนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ถ้าเกิดว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้นะคะที่ Generation เจอกันใหม่ว่าครั้งหน้าเราจะพาไปเจอกับ Rainbow Role Model คนไหนวันนี้ขอบคุณพี่โอมากสวัสดีค่ะสวัสดีครับก็อยากจะมีถ้วยรางวัลเป็นการพาบริษัท Star Hunter Entertainment เข้าตลาดหลักทรัพย์สิ่งที่พี่ฝันคือไม่ได้แค่เงินพี่แค่ฝันว่าพี่จะมีเงินก้อนหนึ่งที่จะสามารถพัฒนาหรือต่อยอดผลงานให้มันมีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเป็นคอนเทนต์ provider ระดับโลกได้